นิดเดียวต้องจับตัวด่านมันมนุษย์แรกแบบเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยด่านมันโน่นหนึ่งสองเฮ้ยฮ่าไอ้รถมึงเฮ้ยตื่นแล้วนะมาละ好开心啊！